แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะนี่นะคะความนุ่มนี่ให้ดูพับได้นะคะทำไม่ยากเลยค่ะแล้วก็จากบีทรูท100%นะคะไม่ใช้สีผสมอาหารด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะรายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะนี่คือหัวบีทนะคะเปิ้ลเอาไปนึ่งมานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นให้ละเอียดนะคะเสร็จแล้วนำไปปั่นค่ะเอาไปปั่นให้ละเอียดแบบนี้นะคะ หลังจากเราปั่นหัวบีทแล้วนะคะ เราก็เอาบีทรูทนะคะใส่ลงในอ่างผสมค่ะถ้าใครไม่มีบีทรูทนะคะสามารถใช้กับผลไม้เนื้อนิ่มได้นะคะเช่นกล้วยนะคะมะม่วงทุเรียนได้ค่ะพีชแอปริคอตผลไม้เนื้อนิ่มนะคะจากนั้นใส่เกลือค่ะน้ำตาลทรายค่ะผสมให้ละลายเข้ากันเล็กน้อยค่ะจากนั้นผสมยีสต์กับแป้งเข้าด้วยกันค่ะคนให้กระจายตัวดีจากนั้นเติมแป้งลงไปค่ะจากนั้นใส่เนยค่ะโดจะแฉะนะคะไม่ต้องเติมแป้งนะคะพักจนแป้งขึ้นเป็น2เท่านะคะ45นาทีถึง90นาทีโดยประมาณค่ะตอนนี้แป้งก็ขึ้นเป็น2เท่าแล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาไล่ลมแล้วม้วนใส่พิมพ์นะคะให้ความกว้างเท่ากับความกว้างของพิมพ์ขนมปังนะคะจากนั้นม้วนค่ะม้วนแน่นๆนะกดแน่นๆเลยนะคะจากนั้นนะคะตรงด้านตะเข็บนะคะบีบให้แน่นเลยนะคะยกใส่พิมพ์นะคะใช้ด้านตะเข็บอยู่ด้านล่างนะคะแล้วกดให้แน่นค่ะทิ้งไว้ให้เขาขึ้นนะคะจนประมาณเศษ3/4พิมพ์นะคะแล้วค่อยวอร์มเตานะคะเพิ่งใช้ฟิล์มใสปิดเอาไว้นะคะจะได้เห็นง่ายๆตอนนี้ขนมปังก็ขึ้นมาจนเกือบจะเต็มพิมพ์แล้วนะคะเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบเลยนะคะอบสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราออกจากพิมพ์เลยนะคะทาเนยละลายด้านบนนะคะเพื่อให้เขาเงาสวยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ